เฉลยโคโรโบสิงหาคมปี 2026 จากทางการส่งตรงจากญี่ปุ่นสรุปสุดท้ายแล้วอนิเมะเรื่องไหนจะได้รับเลือกมาคอลแลบในครั้งนี้สวัสดีครับมาพบกับผมเมโครนอชแนลกันอีกเช่นเคยครับผมในเกมไลน์เรนเจอร์นะครับมาครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ได้มีไลฟ์ทางการนะครับผมและทางทีมงานได้มีการบิด1ครั้งนะครับก็คือจะไม่มีการใบ้โคลาโบแต่ใดๆทั้งสิ้นผมก็จัดให้งามๆเข้าไป1ดอกนะครับเนื่องจากผมทราบโคลาโบอยู่แล้วก็เลยทำการใบ้ซะเองเลยละกันแม้ทีมงานจะห้ามแล้วห้ามอีกก็ตามแต่ณวันนี้ครับผม10โมงเช้าของวันเสาร์ครับเข้าเกมมาอาจจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าเมื่อเปิดมาที่เพจทางการประเทศไทยก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับไม่ได้มีโพสต์ใหม่อะไรตั้งเวลาเอาไว้นะผมแต่ว่าทางญี่ปุ่นแตกต่างออกไปครับผมเมื่อไปดูใน Twitter หรือ X นี้นะครับได้มีโพสต์พิเศษโผล่ขึ้นมานะครับผมเขียนไว้เป็นภาษาญี่ปุ่นครับซึ่งแปลเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า Human or Monster the power to fight on that boundary line unleash in Line Ranger นี่คือคำใบ้โคลาโบแบบ 100% นะครับผมและเมื่อดูแบบนี้อาจจะยังไม่เก็ต 100% ว่าเขาเฉลยยังไงถูกต้องไหมเราเพียงแค่ก๊อปที่เป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยไปแปะอยู่ใน Google Translate แบบนี้นะครับผมและเมื่อเราอ่านในภาษาโรมันจิจะได้ความว่านิเงนกะไคจูกะแค่นี้ชัดพอหรือยังครับผมคนหรือเปล่าหรือว่าเป็นสัตว์ประหลาดกันแน่ภาษาญี่ปุ่นของสัตว์ประหลาดก็คือไคจูนั่นเองนะครับผมดังนั้นแล้วครับผมเมื่อเขียนชื่อเรื่องมาติดขนาดนี้ก็จะเป็นเรื่องอื่นไปไม่ได้แล้วครับโดยช่วงเวลานี้ของปีที่แล้วนะครับผมมันมีอนิเมะอยู่เรื่องหนึ่งครับผมที่ตรงตัวแบบเป๊ะๆมาฉายในซีซั่นที่2ครับผมนั่นคือไคจูหมายเลข8ครับผมซีซั่นที่2นั่นเองนะครับผมไม่ไงตรงเป๊ะแม่ผมสำหรับคำใบ้ญี่ปุ่นซึ่งบางคนเนี่ยที่เป็นคนญี่ปุ่นนะครับอ่านแล้วอาจจะไม่ได้รู้สึกนะครับผมเพราะว่าสัตว์ประหลาดของเขาเนี่ยก็จะเลือกไคจูกันหมดเนาะไม่ว่าจะเรื่องไหนๆก็ตามแต่ว่าถ้าเป็นคนไทยเนี่ยเห็นเขาว่าไคจูก็มีอยู่เรื่องเดียวถูกต้องไหมครับผมนะเรื่องอื่นอาจจะมีคล้ายคลึงกันเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ไคจูเวเป้มันเป็นเอเลี่ยนเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นกันนะครับผมมันก็เลยอาจจะยังไม่ตรงกับที่เขาบอกใบเป๊ะแต่เรื่องนี้ชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนั่นเองนะครับผมก็ไคจูหมายเลข8ซีซั่นที่2นั่นเองนะครับถามว่าตรงกับคำใบ้ที่ผมปล่อยไปทั้งหมดไหมนะครับเอามาดูกันดีกว่าเนาะคำใบ้ที่1ครับผมเป็นอนิเมะใหม่ไม่เกิน2ปีจริงแท้แน่นอนครับซีซั่น2เพิ่งฉายปีที่แล้วเท่านั้นเองซีซั่นที่1ก็ฉายไปเมื่อ2ปีที่แล้วเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็มีประกาศทำซีซั่นที่3แล้วเรียบร้อยเพียงแต่ว่ายังไม่ระบุวันออนแอร์เท่านั้นนั่นเองนะครับช้อย2ก็ถูกต้องครับผมมากกว่า1ซีซั่นกันนั่นเองนะครับถัดมาข้อที่3ครับผมเป็นแนวโคราโบแบบเดิมๆครับเน้นการต่อสู้เป็นหลักก็แน่นอนแล้วครับผมของชอบ GM เขาโน้ตแต่ว่าบางคนตีความว่าเป็นแนวอิเซไกอันนี้ก็ไม่ใช่นั่นเองนะครับเพราะว่าไม่ใช่เสมอไปที่ GM เขาจะเอาแนวอิเซไกมาคอลแลบเสมอนั่นเองนะและตามมาด้วยข้อที่4ครับอันนี้แน่นอนเลยว่าเกมไม่เคยหยิบเรื่องนี้มาคอลแลบเลยครับเป็นการคอลแลบครั้งแรกนั่นเองโน้ตแล้วก็สำนักพิมพ์เจ้าประจำก็แน่นอนอยู่แล้วก็ผมเป็นชูเอชานั่นเองเนาะสำหรับบางคนที่ตีความว่าเป็นโคดันฉาก็ไม่ใช่เสมอไปนะครับปัจจุบันนี้เราดิวกับ3สำนักพิมพ์ใหญ่อยู่เสมอเลยนะครับผมนั่นคือโคดันฉาคาโดคาวะแล้วก็ชูเอชานั่นเองเนาะเริ่มกันตั้งแต่สมัยกินโทคิเปิดหัวมาเลยนะครับผมแล้วก็มีอีกหลายๆเรื่องตามมาที่เป็นของชูเอชานั่นเองเนาะไปไล่สังเกตดูกันได้นะครับถือว่าเป็นสำนักพิมพ์เจ้าประจำในปัจจุบันไปแล้วนั่นเองเนาะต่อมาเกี่ยวกับเนื้อเรื่องกันบ้างครับสำหรับคำใบ้ที่6เป็นต้นไปนะครับผมก็คือมีทั้งผู้ชายและมีทั้งผู้หญิงแน่นอนแล้วครับผมเอาแค่แถวแรกเนี่ยผู้หญิง2คนและก็ผู้ชาย3คนแล้วก็ในเนื้อเรื่องนี้นะครับผมเป็นการใช้อาวุธโจมตีใส่ตัวของไคจูสัตว์ประหลาดเนาะไม่ว่าจะเป็นจรวดเป็นปืนอะไรก็ตามเนาะที่ให้มนุษย์สามารถต่อสู้กับสัตว์ประหลาดได้แล้วก็พวกสัตว์ประหลาดเขามีพลังพิเศษชาติลำแสงและปล่อยออกมาโจมตีใส่มนุษย์กันได้นั่นเองเนาะพังบ้านเมืองกันได้นะครับอีกทั้งฝ่ายมนุษย์เนี่ยยังมีอาวุธพิเศษที่ทำจากการกำจัดไคจูเนี่ยนะครับผมมาทำเป็นอาวุธที่เสริมพลังให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเกินกว่ามนุษย์จะทำได้ด้วยนั่นเองนะต่อมาข้อที่8ครับผมมีเหตุการณ์พลิกชีวิตตัวละครเกิดขึ้นทำให้เขาเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลครับผมไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆได้นั่นเองนะครับผมสำหรับพระเอกเรื่องนี้ก็แน่นอนแล้วเขาเป็น
คุณลุงวัย32 ปีแล้วนะถ้าหากผมจำตัวเลขไม่ผิดนะครับผมและก็เขาพยายามสมัครเข้ากองกำลังป้องกันตัวเองนะครับของการกำจัดไคจูอยู่เสมอเลยจนกระทั่งอันเนี้ยเป็นลิมิตสุดท้ายของเขาแล้วนะครับแต่ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือเขากินไคจูเข้าไปครับผมและเขาสามารถกลายร่างเป็นไคจูได้นี่คือเหตุการณ์พลิกชีวิตเขาทำให้เขาสามารถเข้ากองกำลังปราบปรามได้เองแต่ว่าต้องผ่านการทดสอบอะไรต่างๆนานามากมายเลยเองครับมันก็เลยเป็น2ข้อคำใบ้ที่ตรงเป๊ะๆเช่นเดียวกันเองแม้เรื่องอื่นจะตรงแต่ว่าเรื่องนี้มันก็ตรงเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมและสุดท้ายครับผมข้อที่10ก็คือมีอยู่ในแอปสตรีมมิ่งในปัจจุบันให้รับชมกันด้วยนั่นเองนะครับผมมีทั้ง Crunchyroll Netflix Anyone Asia Anyone Thailand นะครับใน YouTube ไปดูกันได้ทั้งซับไทยทั้งภาคไทยมีหมดเลยนั่นเองนะครับถือได้ว่าค่อนข้างมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนั่นเองครับเลือกสรรกันดูได้เลยนั่นเองครับสำหรับคนที่ไม่ได้ติดตามรับชมในเรื่องนี้ค่อนข้างสนุกครับเรตติ้ง 7.78 กันเลยทีเดียวทำให้สรุปสุดท้ายนะครับผมยืนยัน 100% ครับเป็นไคจูหมายเลข 8 นั่นเองนะครับผมใครที่รอคอยก็ยินดีด้วยใครที่ผิดหวังไม่เป็นไรครับผมเรื่องอื่นมีสิทธิ์มาในอนาคตอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผมและอาจจะกระจายไปนอกเหนือมากกว่าอนิเมะของญี่ปุ่นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเมะจีนเมะเกาหลีนะครับผมหรือเป็นหนังอะไรพวกนี้ก็มีโอกาสที่จะมาในอนาคตครับเพราะว่าเขาต้องการให้มันเวอร์ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมสำหรับเกม Line Ranger นะซึ่งบางคนอาจจะบอกว่าพี่พูดเฉลยแบบนี้เลยมันจะดีจริงๆเหรอก็ญี่ปุ่นเขาเปิดมาให้แบบนี้แล้วครับผมเราก็สารต่อเจตนารมณ์เขาเลยละกันด้วยการเฉลยมาเลยแบบนี้นะครับผมเพราะเมื่อวานนี้จากการคุยกับทางทีมงานนะครับผมเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยจะไม่มีลงรูปสปอยอะไรทั้งสิ้นก็เป็นเรื่องที่ถูกของเขานะครับแต่เขาเนี่ยเหมือนจะโดนบิดเหมือนกันนะครับเพราะว่าทางญี่ปุ่นเขาลงมาเป็นตัวอักษรนะครับไม่มีรูปอะไรแต่อย่างใดนั่นเองแล้วทำให้เหมือนกับโดนหลอกไกลๆไปด้วยพร้อมกันทั้งทีมงานทั้งตัวผมเองด้วยนั่นเองทั้งบิดทั้งเหลี่ยมกันเก่งเหลือเกินนะสำหรับเกมนี้ขนาดทีมงานด้วยกันเองยังบิดกันเองเลยนะตอนแรกกะว่าผมจะมาใบ้คีย์เวิร์ดเพิ่มนะผมสำหรับคนที่ยังไม่รู้คำตอบที่แท้จริงนะเพราะว่าในไลฟ์ทางการเนี่ยผมแอบใบ้วงแตกไปช่วงท้ายแล้วถ้าใครดูจนสุดนะครับก็เป็นคำใบ้ที่ว่าแล้วพบกันในเดือนออกัสนั่นเองนะครับผมออกัสคือเดือนอะไรก็ตามเรื่องนี้เลยครับนี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเรื่องนี้ถึงจะมาคอลแลบในเดือนที่8นั่นเองนะครับผมและอีกคำใบ้หนึ่งที่ผมกะจะใบ้เพิ่มก็คือเรื่องเกี่ยวกับเพลงเนาะเพราะว่าอนิเมะเรื่องนี้เพลงไม่เหมือนกับเรื่องอื่นๆนะครับผมถือว่าสเปเชียลมากที่ไปให้ One Republic ทำเพลง ending นะครับผมชื่อว่า Nobody ครับไปเซิร์ชฟังใน YouTube กันได้นั่นเองเนาะเป็นเพลงภาษาอังกฤษล้วนเลยนะครับไม่มีภาษาญี่ปุ่นปนมาเลยและในเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าอนิเมะเป็นเรื่องอะไรครับถามถัดมาคือตัวละครอะไรจะได้ถูกหยิบมาคอลแลบถูกต้องไหมครับผมแน่นอนแล้วครับมีพระเอกของเราคาฟกายืนพื้นเป็นคู่เทพ1ตัวอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีตัวละครอะไรสำคัญอีกที่เป็นตัวละครหลักกันบ้างเนาะมีรองหัวหน้าหน่วยโคชินะนะครับซึ่งมีหัวหน้าหน่วยเป็นอาชิโร่มินะครับที่เป็นเพื่อนสมัยเด็กของคาฟกานั่นเองเนาะที่สัญญากันไว้ว่าจะยืนต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันกำจัดไคจูให้หมดจากโลกใบนี้ไปแต่ว่าด้านเป็นตัวละครซับพอร์ตติ้งซะงั้นนะอาจจะไม่ได้มาเห็นในการคอลแลบครั้งนี้อยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับผมไม่แน่ใจเนาะแล้วก็ตัวละครหลักอื่นๆมีอะไรอีกเป็นเกนนะครับผมสำหรับภาคที่2แล้วก็คิโครุเช่นเดียวกันครับผมที่เป็นเพื่อนร่วมรุ่นของคาฟกาที่สมัครเข้ากองกำลังป้องกันไคจูพร้อมกันนั่นเองนะครับผมนะถือว่าเป็นตัวละครหลักที่เก่งมากๆเช่นเดียวกันนั่นเองเพียงแต่ว่าอาจจะยังยืนยันไม่ได้เพราะว่าภาคที่1นะครับตัวละครหลักก็ไม่เหมือนกันนะครับผมยืนพื้นเนี่ยเป็นพระเอกแน่นอนนะครับแล้วก็มีรองหัวหน้าหน่วยโฮชินะเนาะแล้วก็มีตัวของคิโครุอยู่แล้วนะครับผม3ตัวละครเหมือนกันอันเนี้ยแสดงว่ามาชัวร์3ตัวนี้นะครับผมเพียงแต่ว่าอีก1ตัวละครเกนเนี่ยมันดันหายไปครับผมเป็นแค่ตัวละครซับพอร์ตสำหรับในภาคแรกเนาะแต่ว่ามีเพื่อนของคาฟกาครับผมที่คอยช่วยพระเอกเสมอมานะครับผมเป็นเรโนคนนี้นะครับภาค1ดันเป็นตัวละครหลักแต่ภาค2ดันเป็นตัวละครสำรองนั่นเองนะครับผมก็เลยไม่แน่ใจว่าใครจะถูกหยิบยกมากันแน่เนาะไม่รู้ว่าเกมเขาจะอิงภาค1หรือภาค2เป็นหลักแต่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นภาคที่1เนาะจากนั้นเมื่อรู้ตัวละครแบบนี้แล้วบางคนอาจจะอยากรู้ว่าพี่มันจะเป็นสายอะไรกันบ้างนะครับผมเพราะส่วนใหญ่เกมเนี่ยเขาจะทำสายเรนเจอร์ขึ้นกับตัวละครในเมะว่านิสัยมันเป็นอย่างไรในการต่อสู้นั่นเองเนาะยกตัวอย่างเป็นโฮชินะตัวนี้นะครับเขาใช้ดาบเป็นอาวุธสู้ระยะประชิดเนี่ยท่าทางแล้วน่าจะออกมาเป็นสายว่องไวกันนั่นเองเนาะและพระเอกฮิมิโนะคาฟกาของเรานะครับเป็นสายใช้หมัดใช้มวยเนี่ยผมต่อสู้น่าจะเป็นระยะใกล้เหมือนกันเพียงแต่ว่ามันออกจะเป็นแนวแท้งหน่อยนะครับผมเพราะว่าเขาเป็นไคจูนะครับก็ดูท่าทางจะเป็นสายพลังนะ
นะครับแล้วมีใครอีกคิโครุครับเป็นสายยิงปืนอยู่ระยะไกลคิดว่าน่าจะเป็นสายไหวพริบนั่นเองและรวมกระทั่งถึงเรโน่ด้วยครับเป็นสายยืนระยะไกลเหมือนกันใช้ปืนเป็นหลักก็เช่นเดียวกันคิโครุครับน่าจะเป็นไหวพริบเนาะส่วนเกนนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้รับเลือกมาคอลแลบไหมแล้วก็ผมจำตัวละครนี้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ด้วยนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันใครรู้ก็พิมพ์คอมเมนต์บอกไว้ได้ว่าน่าจะเป็นว่องไวหรือไหวพริบนะครับผมเพราะคิดว่าไม่น่าจะเป็นสายแทงและแทงนี่น่าจะมีแค่คาฟกาตัวเดียวนะส่วนมีนานี่ถ้ามีหลุดมาครับน่าจะเป็นไหวพริบแน่นอนเพราะว่าเขาเป็นคนที่ถนัดการยิงระยะไกลแล้วก็ยิงดาเมจเป็นวงกว้างนั่นเองนะครับผมแอเรียดาเมจอะไรประมาณนั้นส่วนใครที่กังวลกันว่าเฮ้ยอนิเมะมาดังแบบนี้เนี่ยเขาจะทำมาอ่อนปวกเปียกหรือเปล่านะครับผมก็รอชมกันได้เลยนะครับเราย้อนประวัติกันดูได้ในปีแล้วเชนซอว์แมนเนี่ยก็เก่งใช่ไหมครับผมแถมคอมโบเป็นเมตา 1,000 หน่วยด้วยนะครับผมเป็นคอมโบหลักที่คนยังนิยมใช้กันอยู่ในปัจจุบันนั่นเองนะและพอย้อนกลับไปอีกสัก1 ปีเนี่ยอาจจะยังธรรมดาทั่วไปโตเกียวรีเวนเจอร์2แต่ว่าโตเกียวรีเวนเจอร์1ของปีก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาสร้างชื่อไว้ดีนะครับผมสำหรับคอมโบหยุดเวลา5 วินั่นเองนะครับผมอยู่ในสำหรับเดือนสิงหาคมไมกี้ไมล์นั่นเองครับถือว่าใช้อย่างยาวนานพอสมควรเนาะแล้วก็ปีก่อนหน้านั้นอีกเนี่ยก็เป็นโคราโบฮัมมะบากิด้วยนั่นเองนะครับผมบอกได้เลยว่าเราสามารถจับตามองและคาดหวังความเก่งกาจที่จะสามารถเอามาติดเมตาภายในทีมได้อย่างแน่นอนนั่นเองนะผมเพียงแต่ว่าต้องลุ้นเนาะว่าความสามารถจะเป็นฝั่งอยู่5 วิหรือจะเป็นฝั่งเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยหรือจะเป็นอะไรที่ฉีกไปแนวแบบใหม่เอี่ยมอ่องเลยหรือเปล่านะครับผมก็รอติดตามแล้วกันเนาะเพราะยังยืนยังไม่ได้ส่วนทางด้านของสกิลอะไรพวกนี้รอหน้างานกันอีก1 ครั้งหรือว่ารอคลิปสปอยจากทางการเลยนั่นเองนะครับโดยโครโบนี้นะครับผมจะเข้ามาคอลแลบเมื่อตัวด้วงนี้ออกไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองในวันศุกร์ที่31นะครับตอนเวลาตี 4นะครับผมปิดซ่อมรุนฐานทัพเนาะแล้วก็จะเปิดอย่างเร็วที่สุดคือ 10 โมงเช้าอย่างช้าสุดคือบ่าย 2 โมงนั่นเองครับผมขึ้นอยู่ว่าเขาจะซ่อมรุนฐานทัพเนี่ยนานขนาดไหนนั่นเองเนาะถ้ามีรูปมอไซค์บิดเยอะตอนประกาศก็นั่นแหละครับเตรียมตัวเลยว่าเลื่อนอย่างแน่นอนนั่นเองใช่แล้วตอนนี้ไม่ว่าจะตั๋วหรือรูบี้เก็บกันไว้ให้แน่นๆเก็บกันไว้ให้ดีๆนะครับผมเพราะว่าเดือนหน้าก็มีเกียร์9 ดาวเจ๋งๆเหมือนกันมีเกียร์8 ดาวดีๆเหมือนกันเกียร์7 ดาวก็มีให้เห็นแถมเกียร์โครโบเดือนหน้าเป็นเกียร์ธาตุด้วยครับสามารถเลือกเอาชั้น4อัปเกรดธาตุเพิ่มดาเมจให้กับเรนเจอร์ของเราได้ไม่เหมือนเกียร์สายแบบนี้ที่ไม่สามารถเลือกออปชั่น4เป็นอัปเกรดธาตุได้นั่นเองครับผมถือว่ามีทั้งโดยนอนมีทั้งเกียร์ห้องกลางมีทั้งเกียร์ช่องท้ายและมีอัปเกรดธาตุพร้อมกับเกียร์9 ดาวใหม่ๆด้วยนั่นเองครับผมไปรอติดตามหน้างานกันได้เลยนะครับและก่อนจะลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่องแมคโครน้อยกันด้วยนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย